สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปตลาดรถไฟกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินข้ามสะพานลอยมาแล้วอยู่ตรงนี้ก็เข้ามาตรงนี้แต่ว่านี่ทุกคนมันจะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนถึงแล้วค่ะทุกคนชิดซ้ายโอ้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรอุ้ยดอกร้อนมากมึงเข้ามาข้างในตลาดแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากย่ามาล่าเขาดีกว่าเอาไหมไม่กินแล้วมาได้35อันนี้นะคะเราได้ค่ะคนละถุงว่ะร้านนี้คนละถุงจริงๆทุกคนใส่สิทุกคนมาตามกันนะเดี๋ยวมาได้เดี๋ยวก็เจอเองตอนแรกว่าจะไปหาของกินแต่ว่าห้ามใจห้ามกิเลสไม่ได้เราเข้ามาในนี้แล้วค่ะในที่สุดเป็นดาราที่ช่วยอีกแล้วใช่เจอคนนี้อีกแล้วนะคะกำลังไปมาล่าค่ะตอนนี้กินน้ำปั่นไหมทุกคนกินน้ำปั่นอะไรดีช่วยบวชมาหน่อยค่ะติ๊ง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 ได้ยินเสียงไหมตอนนี้อยู่ร้านกิฟต์ช็อปค่ะทุกคนกิเลสกำลังตันหายอยู่ก็ชื่อดังดังแล้วมาจากมันก็จะเป็นร้านเขาก็อร่อยไหมปลาหมึกไซส์L 100มาชิตะไหมมากินข้าวค่ะทุกคนเสียงดังมากทุกคนตอนนี้อยู่ร้านหม่าล่านะคะตอนนี้นะคะเราแย่งซื้อกินมาขอโทษทุกคนเราไม่ได้อัดเพราะว่านี่ไงไอติมเราจะไอติมค่ะเจ็บเท้ามากทุกคนตอนนี้ไม่แนะนำให้ใส่ผ้าใบมาใช่ตอนนี้นะคะเราได้กินหม่าล่าเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับที่พักกันอยู่กับเราค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเดินตลาดอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะกลับห้องกันแล้วหม่าล่าเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรากลับห้องกันนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ